ทำไมน้องหยิกลูกทำไมแต่ว่าหนู ว่าอะไรแต่ว่าอะไรหนูว่ามูตาลี ฮะ แต่ว่าหนูว่ามูตาลีก็หนูว่าทางก่อนนะหนูหายรอบด้วย แล้วหนูไปว่าทำไมอ่ะ ก็หายมาหนูหนูว่าทางก่อนนะหนูว่าทางก่อนแต่ว่าหนูไม่ก่อนหนูว่าทางก่อนหนูชี้ไปตรงหน้าแล้วก็ทางหัน แล้วมันเป็นยังไงลูกลูก ลูกก็บอกน้องคืนว่าน้องนั่งหมดเลยแต่แล้วน้องก็ตีลูกแล้วก็หยิกลูก แล้วยังไง หนูก็แต่ก็บอกหนูแล้วแต่ก็ตีหนูแล้วแต่ก็ลูกไม่ได้ตีนี่นะ ไอ้ไม่ได้ตีหนูนะใช่ไหมไอ้ไม่ได้ตีหนูใช่ไหมอะไรนะอะไรนะ